ที่รวมความยิ่งใหญ่ในทุกนาทีรอบที่2เวลา 15 นาฬิกาและในรอบสุดท้ายในเวลา 18 นาฬิกานะคะสำหรับการแสดงในรอบนี้ค่ะการแสดงชุดแรกนะคะมีชื่อชุดว่าเปิดวงอีสานค่ะและการแสดงชุดที่2